รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูน้องแพะกันไปให้อาหารแพะแล้วก็มีกิจกรรม DIY ด้วยค่ะจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลย很快耶跟小羊的心跳跟小朋友一样，1分钟100多下。อร่อยไหมอร่อยไหมหมดแล้วฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ Good Farm นะคะเป็นฟาร์มแพะของที่ไต้หวันค่ะอยู่ที่เกาฉงนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูน้องแพะกันไปให้อาหารแพะแล้วก็มีกิจกรรม DIY ด้วยค่ะจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยก่อนที่เราจะไปเจอน้องแพะนะคะเรามาฟังความรู้ดีๆจากดร.หยางกันก่อนค่ะ妈妈怀孕生下一只小羊要花多久的时间？羊妈妈要怀孕多久才会生下一只小羊？山羊妈妈要怀孕5个月才会生下一只小羊。那你猜猜看，新手妈妈通常会生几只小羊？两只吗？接近了，再少一点。一只，对。好，给你们公布一下答案。羊妈妈怀孕5个月才会生下一只小羊。那新手妈妈第一次当妈妈，她有8成的几率只会生一只小羊。2宝妈、3宝妈就会2到4只不等。但她如果第一次当妈妈，山羊通常只会生1只而已。คุณคนนี้นะคะก็คือดร.หยางค่ะดร.หยางบอกว่าปกติแล้วแม่แพะเนี่ยจะใช้เวลาท้อง5เดือนค่ะถึงจะคลอดลูกแพะออกมาและในการคลอดลูก1ครั้งถ้าเป็นแม่แพะมือใหม่ให้กำเนิดลูกครั้งแรกก็จะคลอดลูกแพะแค่1ตัวค่ะทุกคนแต่ถ้าเป็นแม่แพะที่เคยคลอดลูกแล้วก็มีโอกาสที่จะคลอดลูกได้ถึง4ตัวใน1ครั้งค่ะเรามาดูคำศัพท์ภาษาจีนที่น่าสนใจกันนะคะคำว่าหยางหยางแปลว่าแพะค่ะหยางคำถัดไปนะคะเสี่ยวหยางเสี่ยวหยางเพิ่มคำว่าเสี่ยวที่แปลว่าเล็กไปข้างหน้าคำว่าหยางนะคะเสี่ยวหยางไม่ใช่แพะเล็กนะคะแต่หมายถึงลูกแพะนั่นเองค่ะคำถัดไปค่ะคือคำว่าหวายอุ่นหวายอุ่นคำนี้นะคะแปลว่าตั้งครรภ์ค่ะ那刚出生的山羊啊，有多重？要不要猜猜看？5公斤。哎，再小只一点。3公斤。3公斤，对，标准答案。一只山羊刚出生，它会有男生跟女生的差别。但是如果是母羊的话，大概在3公斤；如果是公羊，大概3公斤多一点。对，大概的重量就是我们3瓶羊奶的重量。刚出生的山羊大概就这么重，对，大概就这么重。羊是很重的对刚出生的ถ้าน้องแพะเพิ่งเกิดจะหนักประมาณนี้ค่ะอุ๊ยหนักนะ什么东西？一只成羊吗？แล้วนี่ก็คือหน้าตาของอาหารที่ลูกแพะจะกินค่ะโดยปกติแล้วนะคะลูกแพะที่เพิ่งเกิดในช่วง3เดือนแรกอาหารหลักก็คือน้ำนมค่ะแต่นอกจากน้ำนมแล้วนะคะก็ยังต้องกินอาหารสัตว์เสริมด้วยทางช่องฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นส่วนผสมที่มีถั่วเหลืองถั่วแระแล้วก็ข้าวโพดค่ะเป็นส่วนประกอบที่มีโปรตีนสูงส่วนช่องฝั่งซ้ายก็คือหญ้าค่ะเป็นหญ้าพิเศษที่เขาเตรียมมาเพื่อแพะโดยเฉพาะเลยเป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงเช่นกันค่ะซึ่งลูกแพะนะคะจำเป็นที่จะต้องได้รับโปรตีนค่ะเพราะว่ากระเพาะของเขายังพัฒนาไม่สมบูรณ์นั่นเองอันนี้น้องแพะที่เพิ่งเกิดเขาจะได้กินอันนี้นะ它主要的食物就是吃饲料加那个羊奶。为什么要让它吃木树草？木树草是所有草种里面蛋白质含量最高的，所以我们要从蛋白质最高的开始一直喂到蛋白质最低的。因为它小时候它需要很多蛋白质长大，所以2个月后就会开始让它吃一点那个木树草。ก่อนที่เราจะไปเจอกับน้องแพะตัวจริงนะคะเรามารู้จักข้อห้ามกันก่อนดีกว่าค่ะสำหรับข้อแรกนะคะจิ้
禁止将手指放入羊儿口中แปลว่าห้ามใส่นิ้วเข้าไปในปากของลูกแพะค่ะข้อนี้ควรรู้ไว้เลยนะคะเพราะบางคนไม่ทันระวังเล่นกับแพะอาจจะเอามือไปใกล้กับปากน้องแล้วอาจจะโดนกัดเอาได้ค่ะโดยเฉพาะลูกแพะที่กินนมจากจุกดูดเนี่ยเขาจะยิ่งเข้าใจว่านิ้วเรากินได้ก็จะกัดเราได้นะคะสำหรับคำศัพท์ในประโยคนี้ค่ะคำแรกต้องรู้ไว้เลยค่ะจิ้นจือจิ้นจือแปลว่าห้ามค่ะเห็นตัวนี้เมื่อไหร่ให้รู้เลยว่าเขากำลังห้ามเราอยู่นะคะจิ้นจือถัดไปค่ะคือคำว่าจางจางแปลว่านำนะคะจางถัดไปคือ手指手指แปลว่านิ้วมือค่ะ放入放入แปลว่าใส่เข้าไปค่ะ放入羊儿羊儿แปลว่าลูกแพะค่ะ口中口中แปลว่าในปากค่ะถัดมาข้อที่2ค่ะเขาบอกว่า请勿在场地内奔跑跳跃กรุณาอย่าวิ่งหรือกระโดดในบริเวณลานเพราะว่าแพะนะคะเมื่อเห็นคนเนี่ยจะตื่นเต้นมากมันก็จะวิ่งแล้วก็กระโดดค่ะถ้าเราไปวิ่งแล้วก็กระโดดมันก็จะเข้าใจว่าเราไปเล่นกับเขาก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะมาดูคำศัพท์ภาษาจีนกันต่อเลยค่ะตัวแรกคือฉิงอู่ฉิงอู่แปลว่าการุณาอย่านะคะถัดไปคือจ่ายจ่ายตัวนี้แปลว่าอยู่นะคะมักจะตามด้วยสถานที่เพราะฉะนั้นคำถัดไปค่ะฉางตี้ฉางตี้ตัวนี้ก็เป็นสถานที่ค่ะแปลว่าลานถัดไปคือคำว่าเน่ยเน่ยแปลว่าด้านในนะคะจ่ายฉางตี้เน่ยก็คือรวมกันเป็นในบริเวณลานนั่นเองค่ะถัดไปนะคะเขาบอกว่าเปิ้นเผาเปิ้นเผาแปลว่าวิ่งค่ะถัดไปนะคะเที่ยวเย่เที่ยวเย่แปลว่ากระโดดรวมกันทั้งหมดนะคะก็จะเป็นกรุณาอย่าวิ่งหรือกระโดดในบริเวณลานค่ะถัดมาข้อที่3ค่ะเขาบอกว่าชิงอู่喂食小羊任何食物กรุณาอย่าให้อาหารใดๆกับลูกแพะเหมือนที่ดร.หยางบอกไปก่อนหน้านี้เลยค่ะอาหารของแพะช่วงแรกก็คือหญ้ากับนมเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรนำอาหารอื่นๆมาให้แพะอีกแล้วค่ะมาดูคำศัพท์ภาษาจีนกันต่อเลยค่ะฉิงอู่ฉิงอู่แปลว่าการุณาอย่าเว่ยสือเว่ยสือแปลว่าให้อาหารหรือป้อนอาหารค่ะเสี่ยวหยางเสี่ยวหยางลูกแพะเร่นเหอเร่นเหอใดๆหรือใดๆก็ตามสืออู่สืออู่อาหารรวมกันคำศัพท์ทั้งหมดนี้นะคะก็จะได้ประโยคนี้ค่ะกรุณาอย่าให้อาหารใดๆกับลูกแพะ请勿喂食小羊任何食物ถัดไปค่ะ小羊若进入畜舍斜坡请勿进入กรุณาอย่าเข้าไปทางลาดเข้าคอกสัตว์ของลูกแพะเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกนะคะเราจะได้เห็นกับทางลาดนี้ค่ะจะเป็นทางลาดของน้องแพะระหว่างคอกสัตว์กับบริเวณที่เราจะให้อาหารดังนั้นเราก็ไม่ควรเดินเข้าไปนะคะมาดูคำศัพท์ภาษาจีนกันต่อเลยค่ะเสี่ยวหยางเสี่ยวหยางแปลว่าลูกแพะค่ะจินรูจินรูแปลว่าเข้าไปชื่อเซ่อชื่อเซ่อแปลว่าคอกสัตว์เสียพัวเสียพัวทางลาดฉิงอู่ฉิงอู่กรุณาอย่าจินรูจินรูเข้าไปค่ะ羊有4个胃嘛，它小时候的时候呢，它第一个胃发展的没有很完整，但这个第一个胃主要是在消化草的，但是它的奶啊是要靠它最后这个胃第4个胃去消化的，所以等下你们喂奶的时候啊，假设这个是奶瓶，你要拿高拿斜，让小羊的喉道是畅通的，这样它在吸乳的过程中。它的肌肉收缩的问题，它的奶会直接流到它第4个胃，这样才不会造成小羊拉肚子。如果小羊喉道没有打开，奶流到第1个胃，小羊很容易拉肚子，所以要特别帮我注意，要这样拿高，让它把喉道打开，然后让它去吸吮的时候，它就会把奶流到第4个胃。เดี๋ยวเราจะได้ออกไปเจอน้องแพะกันแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เราต้องมาสวมชุดกาวแปลงร่างเป็นสัตวแพทย์ท่านหนึ่งกันก่อนดีกว่าค่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะได้มา
ดูน้องแพะแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีกฎอยู่เล็กน้อยนะคะ ว่าเราห้ามทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือห้ามเอามือไปเป็นอาหารให้น้อง ก็คืออย่าไปสัมผัสน้องขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนกัดได้นะคะ อย่างที่สองก็คืออย่าวิ่งอย่ากระโดดอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะไม่งั้นน้องจะคิดว่าเราเล่นกับเขาแล้วเราอาจจะโดนทำร้ายได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะให้อาหารน้องเนี่ยป้อนนมอย่างเงี้ยเราจะต้องให้สูงขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเวลากินน่ะเขาจะมีกระเพาะข้างใน4กระเพาะแล้วถ้าป้อนน้องสูงอ่ะมันจะเข้าไปในกระเพาะน้องได้อย่างถูกต้องอะไรประมาณนี้ค่ะ มาแล้วเจ้าตัวเล็กกำลังชั่งน้ำหนักนะคะน้องหนัก 42 อันนี้กำลังชั่งน้ำหนักน้องสีขาวนะคะน้องหนัก 4.29 กิโลแล้วตอนนี้กำลังชั่งความสูงของน้องนะคะว่าเฉียวป่ายของเราสูงเท่าไหร่ เขาก็กำลังให้เราจดอยู่นะคะว่าตาของแพะมีรูปร่างอย่างไร แล้วนี่ก็คือตาของแพะที่เพชรสังเกตได้ค่ะ ปกติแล้วตาของสัตว์จะเป็นกลมๆใช่ไหมคะตาดำแต่ตาดำของน้องแพะจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เป็นความรู้ใหม่ของเพชรเลย โอ้有小小的是吗圆圆的，有没有看到？圆圆来到这边，哦很多。ทุกคนตาเปี้ยนของน้องมันจะเหมือนของกระต่ายเลยอ่ะ我觉得跟兔子的大便差不多อันเล็กๆกลมๆ写在哪里了圆形吗圆形的把它打勾。对ถัดไปช่องนี้นะคะเขาถามว่าอากับกิริยาของน้องแพะเป็นยังไงบ้างนะคะโจตรงจงแบบว่าขยับหรือว่ากำลังพักผ่อนอยู่หรือกำลังกินอยู่โจตรงจงนะคะน้องกำลังแบบเราห้ามกระโดด我们在这里不能跳不能玩不然他会以为我们在跟他玩所以我们不能跳哦OKถัดไปเราจะมาให้นมน้องแล้วนะคะเวลาที่ให้นมน้องนะคะเขาบอกว่าต้องให้สูงหน่อยนะคะเพราะว่าข้างในน้องจะมี4กระเพาะถ้าเกิดว่าให้สูงมันจะเข้าไปในกระเพาะน้องอย่างถูกต้องทุกคน好，我们靠近它一点哦。โอ้โอเค没了对，没了它尾巴会一直摇。对。อร่อยไหมอร่อยไหมหมดแล้ว ถัดไปค่ะทุกคนเราจะได้มาฟังเสียงหัวใจของน้องนะคะตึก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 โดยใช้สิ่งนี้นั่นเองเดี๋ยวเรารอต่อคิวก่อนค่ะอุ้ยตึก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 很快耶跟小羊的心跳跟小朋友一样，1分钟100多下。อ๋อ对对对，还有人要听吗？ทุกคนมันดังแบบตึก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 เหมือนตอนที่เราตื่นเต้นเลยเร็วมาก จบกันไปอีกตอนนะคะที่เพชรพาทุกคนมาเห็นน้องแพะที่ไต้หวันจะบอกว่าน้องแพะน่ารักกันมากๆแล้วก็ซนกันมากๆเลยนะคะเราจะต้องระวังกันมากๆเลยนะคะแต่เพชรก็ชอบมากนะคะเพราะว่ามันน่ารักค่ะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะแล้วก็ได้ความรู้ทั้งเกี่ยวกับแพะแล้วก็ความรู้ภาษาจีนด้วยหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะส่วนในสัปดาห์ถัดไปนะคะก็ยังมีความรู้ภาษาจีนดีๆมาฝากทุกคนผ่านทางหน้าจออยู่เหมือนเดิมเลยค่ะรอติดตามรายการจีนแจ่มจ้านในสัปดาห์ถัดไปด้วยนะคะตอนนี้เพชรไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจ๊เจียน